สวัสดีกันด้วยนะครับวันนี้จะมาเทสเอ่อไฟล์อะลามกับดออะลามนะครับใช้อันเดียวกันก็ได้นะครับเป็นแบบทำเองนี่ฟึ๊บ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 แบบนี่ครับโอเคอันนี้ใช้กิงเคิลกระป๋องพิงเกิลกระป๋องพิงเกิลนะครับเพราะว่าตอนแรกใช้เป็นไอเหรียญโดเรมอนที่มันใช้ยิงกันเล่นแปะแค่เนี้ยมันก็เลยไม่ดังเท่าไหร่ครับนี่มาใช้ต่อกับกระป๋องพิงเกิลแทนแล้วก็ต่อกับฐาน9 โวลต์นี่เสียบเข้าไปเหมือนเดิมโป๊ะนี่ครับที่ต่อหัวปึ๊บไฟเข้ามานี่ไอตัวนี้ดักอยู่นะครับเนี่ยสีเหลืองดักอยู่แล้วก็ถ้าเกิดไอเนี้ยมันจะหนีบกันอยู่แล้วใช่แล้วพอสีเหลืองเนี่ยออกไปตามประตูหรือว่าแบบสมมติกดไฟก็ดึงประตูออกมันจะก็ออกใช่ไหมครับไอ2อันเนี้ยจะเป็นแบบวงจรตะเกียบก็จะคีบกันพอคีบกันสายดำสายแดงเนี่ยมันต่อกันเพราะว่าคลิปนี้ประดาษเนี่ยเป็นเหล็กต่อเข้ามอเตอร์นะครับส่วนอีกสายนึงก็ต่อเข้าฐานโดยตรงนี่ครับกระป๋องพิงเกิลอันนี้หมุนได้เลยครับมันหลวมโอเคเดี๋ยวจะมาเทสกันนะครับเดี๋ยวจะออกไปฟังข้างนอกครับเสียงเป็นไงไม่กล้าเปิดเลยกลัวชาวบ้านเขาลวกหูนี่ครับปิดไปก่อนเดี๋ยวเขาด่านี่ครับแล้วห้องนี้เสียงดังมากเดี๋ยวออกไปดูข้างนอกครับว่าเสียงจะเป็นไงห้องนี้ขอไม่ถ่ายให้ดูแล้วครับห้องนี้ขอไม่ถ่ายเพราะได้ยินเหมือนกันเพราะเมื่อกี้เทสแล้วนะครับเดี๋ยวลงไปข้างล่างกันนี่ครับเดินมาหน้าบ้านก็ได้ยินครับนี่ได้ยินเหมือนกันในห้องครัวครับได้ยินอยู่ครับแต่เบามากนี่ครับนี่มันเป็นไงล่ะนี่ครับคุณก็สามารถทำเองที่บ้านได้ครับเวลาไฟไหม้หรืออย่างนี้เปิดแล้วตะโกนบอกไฟไหม้อะไรอย่างนี้ไม่รู้แหละตอนแรกทำเล่นๆเฉยๆแหละการให้แบบเวลาอยู่ในห้องใช่ไหมครับพ่อผมชอบเปิดมาแล้วเคาะประตูทีหลังเปิดมาก่อนปุ๊บแล้วค่อยเคาะปักผมก็เลยทำอันนี้มาก่อนเพราะว่าผมนั่งเล่นคอมอยู่ตรงโต๊ะนั้นแล้วมันไม่ได้ยินเลยใส่หูฟังแล้วก็นี่ใช้นี้แทนเปิดประตูมากริ๊งชัดเลยนี่เดี๋ยวครั้งต่อไปเดี๋ยวคลิปหน้านี่ผมอาจจะทำเป็นแบบพูลบัตตันก็ได้ครับแบบกดปักลายนี้ก็ติดอะไรอย่างนี้หรือว่าทำแบบประตูก็ได้นะครับแต่ว่าแบบปุ่มกดนั้นมันก็ไม่ค่อยจำเป็นเท่าไหร่ใช่ไหมครับเพราะไฟไหม้นี่มันไม่ได้ว่าเกิดกันง่ายๆใช่ไหมนี่ถ้าเกิดจะปิดเหรอครับสายไปแล้วครับผมลืมทำสวิตช์ขี้เกียจตัดสายไฟมาต่อใหม่ก็เลยใช้วิธีการนี้ทำไงวะเนี่ยโอเคนี่ดึงอันนี้ออกข้างหนึ่งแล้วหมุนขึ้นนี่ครับจะปิดถ้าเกิดจะเปิดก็ดึงลงจะปิดก็ดึงขึ้นนี้เปิดดึงลงนี่โอเคบ๊ายบายพัดลมทุกคน
อบ้านแต่ละหลังครับ เปิดกระจกหมดเลย เดี๋ยวเปิดมั่งร้อน เดี๋ยวเขาสงสัยเฮ้ยบ้านหลังไหนไฟไหม้วะอะไรอย่างงี้ ร้อนก็ร้อน น่าจะใช้กล่องนี้แหละมั้งครับที่มาทำมันแบบปุ่มเฮ้ยแต่พอกล่องนี้ผมก็อุ้ยจะโอ้โหดวงนี่กล่องนี่แล้วกดนี่กล่องใหญ่เกินไปอ่ะไม่มีกล่องเล็กเลยเฮ้ยเลโก้งั้นบ๊ายบายครับแค่นี้บ๊ายบายจุ๊บป๊บปิ้งปุ้ม ทำอะไรวะเนี่ยนี่ครับอุปกรณ์ทำวันนั้นโอเคแค่นี้แหละเติม